สวัสดีครับทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นขวดน้ำเปล่านะครับเป็นขวดน้ำพลาสติกนะครับผมขวด600มิลลิลิตรนะครับผมเป็นขวดขนาดเล็กครับจะนำตัวนี้กลับมาใช้งานอีกครั้งครับก็คือเป็นวัสดุที่ทิ้งกันเกลื่อนเลยนะครับผมเป็นบรรจุภัณฑ์ที่ไม่ได้ใช้งานกันแล้วก็คือหลังจากดื่มกันก็ทิ้งกันครับทีนี้นำกลับมาใช้งานกี่ครั้งครับโอเคครับตามชมกันนะครับจากขวดพลาสติกครับผมขวดน้ำดื่มครับ